กลับบ้านเลยกลับบ้านเลย ตัว กลับบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยนะเดี๋ยวป้าจะโทรบอกว่าให้ส่งเหล้าได้ไหมเบาอย่าชิดไปอย่าชิดไปรถมันเร็วชิดไปแล้วเหลือเบรกไม่ทันหรือพรุ่งนี้ค่อยส่งว่าช่างมันนะแล้วแต่เนี่ยจะโทรไปบอกมันเดี๋ยวมันได้นั่นแล้วอ่ะเดี๋ยวมันบอกส่งมาแล้วพรุ่งนี้ค่อยโอนนะพูดไม่ออกเองใช่นี่โอนไม่ได้นะได้ใช่มันโอนทางโทรศัพท์แล้วแต่เดี๋ยวดูนี่เดี๋ยวลองคุยกับดูนะแต่พูดถึง1,400นะหน้าร้านยังไงก็ขายได้อย่างนั้นสำหรับเก่าปกติพี่เปิ้ลขับเร็วหน่อยนะแม่งโวยวายตลอดเลยนะตีตัวมันเองขับนะแม่ตีตัวมันเองขับได้ปากมันเหม็นที่หายเลยไอ้บอยนี่เป็นอะไรวะบ้าบออยู่นะว้าวเจอมันรับผลอะไรเที่ยวนี้ก็ซ่อมไป4,000 กว่าบาทนะแม่งซ่อมทุกเดือนนะเดือนหนึ่ง4,000 5,000ไม่กลับเร็วๆนี้เดี๋ยวก็นั่นเสียนี่ก็เสียเพราะเป็นรถเก่ามันข้างบนทำไมวะน่ะตำรวจเบาก็เชิญกันหรอที่ไหนที่ไหนซ่อมพระรามสี่นี่ถ้ากับก้าวกรุงเทพแล้วค่ะนี่กรุงเทพแล้วทำไมแอร์ไม่เย็นอ๋อแม่งปิดแอร์นึกว่าทำไมแอร์ไม่เย็นไอ้เหี้ย
เปิดนะเปิดแอร์นะปิดทำไมเปิดแอร์ร้อนเปิดอ่ะพระรามสี่เนี่ยไปพระรามสี่ไม่ต้องไปอ้อมนี่หรอกระวังระวังปากเหม็นชิบหายเลยปากเหม็นมากเลยนี่ประหยัดน้ำมันมากเลยนี่น้ำมันยังเหลือร่วมครึ่งถังได้เป็นนิดเดียวกลับบ้านไอ้นี่ที่ไหนล่ะก็ทางด่วนในที่วิ่งนี่ทางด่วนอ่ะทางด่วนในกรุงเทพแล้วทำไมทางด่วนเยอะจังเสียตังค์เนี่ยหมดไปหลายร้อยบ้าชลบุรีก็ไม่มีคนเลยนะทางด่วนกับหมอนั่งไปเขาเก็บตัวอยู่ในบ้านนั่นแหละนะจัดทำงานแต่ทุกวันนี้ก็ยังทำที่บ้านไม่เป็นไรถ้าเป็นเลทถ้าเร็วเดินนานมันจะระเบิดถ้าขับรถเร็วหรือแช่นานๆมันจะพังตอนนี้ไม่เสีย